ที่เราเรียกว่าเนี่ยนายหมูเสียบไม้ก็จิ้มอร่อยดีเหมือนกันข้างในเหมือนต้มเลยว่านี่เต็มเลยอีกรอบนะครับถ้าเป็นลูกค้าของ Air Asia นะครับจะมีรถที่เรียกว่าชัตเตอร์บัสฟรีจัดที่มานาเลย์นะฮะไปที่สนามบินไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่อะไรอยู่ตรงหน้าปราสาทมานาเลย์ครับสบายไปหน่อยวันนี้กลับบ้านแล้ว